บายครับท่านผู้ชมครับชมต่อวันหนองเงินวิธีเชิญนกน้อยแห่งวันหนองเงินเข้าว่านเข้าวัดเข้าวา ก็จะได้ยินเสียงเพลงดนตรีนะครับแล้วก็เล็กน้อยที่วันหนองเงินนะครับก็จะได้เห็นวิธีป้อนนกสวยๆนะครับเป็นเต้นที่เด็กน้อยเพื่อจะได้เห็นวิธีป้อนนกนะครับอ้าวเชื่อมต่อขอว่านน้องเอิญนะครับหลายข้อชาวบ้านเพิ่งจะมาแห่กันดูนกรู้ประเพณีที่กำลังจะเชิญนกเข้าวัดนะครับเอาอะไรวะ เขากับตัวกันเนาะกับตัวกับตัวว่าได้เลยไปพระเจ้ากันเนาะไปกันนะใหญ่นะเอามาจับไม่ได้ขอดีการเนี่ยวะรับสิ่งครับสุดยอดนะครับการเดินทางเข้าสู่ว่านหนองเงินเราไปรับพระเจ้าเดี๋ยวพอรู้นกทำหนังเตี๋ยวดิ้นร้อนนะวะลูกเอ้ยยิงเตี๋ยวดิ้นร้อนดิเตี๋ยวดิ้นร้อนจะหายโป้งเปลี่ยนไหมอ่ะเขาจุดเปียงโป้งเปลี่ยนไหมในวันนั้นนะปฏิกากันแน่กายช่างว่ะ
ก็แล้วตัวกาอีเนาะมองถึงย่องตึงใจอ่ะแม่คนยืนไปตากได้มันด่วนแล้วการตั้งลำแล้วก็ชุบี้กันเนาะไปถ่ายที่ไหนนะเอาหูไปหูไปกันละอย่าตัวหูกาดตัวนี้เอาล้วนแล้วกากันนะน้องก็ชินตัวน่ะลุงหน่อยก่อนลูกหลงในกาขึ้นกลางแล้วเอาพี่ลุงมาเลยด่วนกานั่นนะเอาปั่นมั่วอะไรกันเนี่ยเหรอปั่นหัวจิ้งจุกกันเ
สุดยอด 啊，有钱了，出来。 เฮ้ยเอาพ่อด่วนมาจริงๆเอาถ่ายรูปกันตั้งถ่ายรูปกันตั้งกันอยู่ไกลนิดนึงอยู่ไกลนิดนึงด่วนอยู่กลางนั่งนั่งกองยอง 1 2 3แล้วตีกองโกโก้ค่ะวันดูดีกับเชิญตีนิดตรง 1 2 3โอเคเอาด่วนที่เข้าเร่งแล้วครับขอบคุณครับเด็กโอมนะครับ